8กิกนี่ความจำที่เต็มเลยนี่12 Pro Max นี่อยากได้512กิกเลยนี่จัดให้นี่ดูได้อยู่อ่ะ เอาแล้วที่สองเลยเหรอ 512เลย แต่หน้าตัวครับตัวนี้เราซื้อที่สองแล้วก็ชอบเป็นซื้อที่อะไรใช่เลยเป็นละแล้วก็เขาเอาข้อมูลครบเลยมา ข้อมูลยุคโคเป็นบอกสั่งเอกจัดให้เลย หลังจากที่น้ำตัวบอดออกมาจากเครื่องแล้วเบรมห้อยเราก็จะนำเม็ดกาวออกที่เป็น128กิกแล้วทำการอนามัยขูดกาวออกก่อนที่เราจะนำเม็ดใหม่ของมาวางใส่ซึ่งเป็น512ทำได้แล้วทำการรีสตอร์เครื่องของลูกค้าก็จะกลับมาใช้งานอยู่ที่512กิกและพื้นที่เหลืออยู่500กิกะไบต์แล้วนำข้อมูลที่เราแบ็กอัพไว้กลับมาใส่คืนก็จะเข้าสู่หน้าเดิมหน้าเก่าของลูกค้าเลยซึ่งข้อมูลยุคโคเลยเด้อ